ในขณะที่ทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในภูมิภาคคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นเปิดฉากโจมตีภาคพื้นดินแบบเหนือความคาดหมายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วยืนยันบอกว่าทหารยูเครนนั้นยังคงสามารถต้านทานไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่าแนวรบเข้ามาได้อย่างไรก็ตามเซเลนสกี้ยอมรับนะครับว่ามีความวิตกกังวลว่าปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียที่ภูมิภาคคาคีฟอาจเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่นระลอกแรกสู่การขยายขอบเขตปฏิบัติการภาคพื้นดินในวงกว้างไปสู่ภูมิภาคอื่นของยูเครนด้วยทั้งนี้ผู้นำยูเครนยืนกรานครับไม่ได้หมายความว่าปฏิบัติการที่ภูมิภาคคาคีฟคือความสำเร็จของรัสเซียแต่บรรยากาศของสถานการณ์ในเวลานี้เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องยอมรับว่ามีความเป็นไปได้มากที่กองทัพรัสเซียนั้นจะรุกคืบเข้ามาลึกในอนาคตขณะเดียวกันนั้นเซเลนสกี้นั้นยังเรียกร้องให้ตะวันตกนั้นให้การสนับสนุนเพิ่มเติมโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศบอกว่าตอนนี้มันเหลืออยู่เพียง 25% ของทั้งที่ต้องการแล้วนะครับและเปิดเผยด้วยว่ากองทัพยูเครนนั้นต้องการเครื่องบินรบF-16 ประมาณ120ถึง130ลำเซเลนสกี้บอกว่าถ้าได้เครื่องบินรบ F-16 ขนาดนี้มันจะทำให้พวกเขามีชัยชนะเหนือด้านฟ้าในขณะที่รัสเซียนั้นกำลังรุกคืบในเวลานี้ด้วยค่ะพูดถึงเรื่องของยูเครนกับรัสเซียนะคะ15-16 มิถุนายนนี้เขาจะมีการประชุมสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะแม้ว่าทางการของรัสเซียยืนยันว่าจะไม่เข้าร่วมการหารือหรือว่าการพูดคุยเจรจาในครั้งนี้แต่ว่าถ้าเกิดไปดูความเคลื่อนไหวของผู้นำยูเครนตอนนี้เขามีการส่งเสียงเรียกร้องให้ทางการจีนเข้าร่วมการประชุมและยังบอกด้วยว่าอยากที่จะให้นานาประเทศนั้นได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ให้มากที่สุดและนอกจากนี้มันยังมีข้อเรียกร้องที่รัฐบาลของยูเครนจะมีการเสนอต่อที่ประชุมไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพการเดินเรือในทะเลดำรวมไปถึงเรื่องของการเปิดทางให้เรือบรรทุกธัญพืชของยูเครนสามารถเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็รัสเซียเองนั้นต้องมีเรื่องของการยุติการใช้ปฏิบัติการทางทหารที่โจมตีไปโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของยูเครนและยูเครนนั้นต้องการเรียกร้องให้รัฐบาลของรัสเซียส่งตัวเด็กที่ถูกบังคับให้อพยพจากยูเครนไปยังรัสเซียนับตั้งแต่ที่ปฏิบัติการนั้นเปิดฉากเกิดขึ้นทั้งหมดนี่คือ3ข้อเรียกร้องที่ยูเครนนั้นต้องการที่จะมีการพูดคุยในการประชุมสันติภาพค่ะแต่ดูเหมือนว่าคำเรียกร้องของวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นอาจจะไม่เป็นผลนะครับถ้าเข้าไปดูความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะสมาชิกของกลุ่มบริกนั้นนะครับก็เหมือนจะไม่สนใจในการเข้าร่วมการเจรจาพูดคุยในส่วนของสันติภาพครั้งนี้อย่างเช่นแวงซองแมคเวนยาโฆษกของประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีซีริลรามาโซฟาจะไม่เข้าร่วมการประชุมในสวิตเซอร์แลนด์สืบเนื่องจากกระบวนการรัฐธรรมนูญของประเทศตามหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ผ่านมาส่วนลูอิสอินาซิโอลูลาดาซินวาประธานาธิบดีของบราซิลก็ตัดสินใจไม่เข้าร่วมการประชุมนี้เช่นเดียวกันบอกว่าการมีส่วนร่วมทั้งสองฝากฝั่งความขัดแย้งนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุดนะครับในขณะที่ทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นั้นมีการส่งคำเชิญผ่านเมาโรวิเอรารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของบราซิลระหว่างที่วิเอรานั้นประชุมกับอิกนาซิโอคาซิสสมาชิกสภาสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่30 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งผู้สื่อข่าวนั้นได้รับข้อมูลบอกว่าคาซิสนั้นถึงขั้นเน้นย้ำว่าการปรากฏตัวของลูล่านั้นที่ประชุมดังกล่าวจะตอกย้ำให้เห็นถึงอิทธิพลของบราซิลเหนือหมู่มวลบรรดาประเทศที่กำลังพัฒนาทั้งหลายแต่อย่างไรก็ตามก็ทางด้านลูล่าบอกคณะผู้แทนใดๆของบราซิลณที่ประชุมดังกล่าวว่าจะไม่เป็นการนำของประธานาธิบดีและความเห็นของเขาไม่สมเหตุสมผลที่จะเข้าร่วมการประชุมที่ปล่อยรัสเซียเอาไว้วงนอกก็คือหมายความว่าทั้งแอฟริกาใต้ทั้งบราซิลตอนนี้มองว่าการที่รัสเซียไม่เข้าประชุมมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับในการที่จะพูดคุยเจรจาแล้วก็อย่างที่บอกจีนเป็นอีกชาติหนึ่งที่จะเพิกเฉยต่อการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์โดยทางด้านยูริอูชาคอฟผู้ช่วยของประธานาธิบดีรัสเซียครับด้านกิจการระหว่างประเทศนั้นก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาบอกนะครับว่าในฝั่งของจีนนั้นก็มองว่าการเจรจาที่มันไม่มีรัสเซียเข้าร่วมนั้นมันเป็นการเจรจาเทียมหรือว่าเป็นการเจรจาที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ค่ากับยูเครนแต่ไม่ได้เอาคู่ขัดแย้งอย่างรัสเซียนั้นเข้ามาร่วมเจรจาด้วยครับพาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่โปแลนด์กันหน่อยนะคะเพราะว่าผู้นำของโปแลนด์อย่างรัฐมนตรีโดนัลด์ทรัมป์มีการประกาศว่ารัฐบาลของโปแลนด์จะใช้เงินมากกว่า 2,300 ล้านยูโรหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ 90,000 ล้านบาทในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับชายแดนฝั่งตะวันออกของประเทศซึ่งติดกับเบลารุสติดกับยูเครนแล้วก็เขตคาลินินกราดของรัสเซียนะคะครั้งนี้เขามองว่าการเสริมสร้างความแข็งแกร่งตามแนวชายแดนความยาวคือ
100 กิโลเมตรตรงนี้จะเป็นองค์ประกอบในการป้องกันสงครามที่เกิดขึ้นทางชายแดนนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเรื่องของกองทัพของโปแลนด์ให้ทันสมัยและก็เพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมเนี่ยเป็น 4% ของ GDP โดยรวมของประเทศและก็จะมีการจัดซื้อยุทโธปกรณ์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการซื้อมาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็รวมไปถึงเกาหลีใต้ค่ะครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือที่จอร์เจียนะครับคุณผู้ชมครับจำกันได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสภานั้นเนี่ยได้มีการผ่านกฎหมายเนี่ยครับเรื่องขององค์กรต่างชาติก็คือ NGO ต่างๆเนี่ยที่ไปรับเงินจากต่างประเทศนั้นเนี่ยจะต้องมีการบริหารมีการจัดการมีการรายงานตามข้อกฎหมายที่มีการออกกันมาปรากฏว่ามีคนหนุ่มสาวในจอร์เจียจำนวนหนึ่งนั้นออกมาประท้วงนะครับเพราะมองว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่ไปล้อกับทางด้านรัสเซียนะครับคือเอาง่ายๆเนี่ยว่าคนจอร์เจียส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยเห็นด้วยกับที่องค์กร NGO องค์กรเอกชนต่างๆที่เคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนจะไปรับเงินของต่างชาติเนี่ยแล้วมาเคลื่อนไหวในประเทศนะครับเห็นด้วยแบบนั้นปรากฏว่าสภาเนี่ยนะครับที่นำโดยพรรคจอร์เจียดรีมนั้นซึ่งเป็นพรรคแกนนำของรัฐบาลลงมติผ่านกฎหมายดำเนินการเรื่องนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมครับทางด้านประธานาธิบดีชาโลเม่ซูราบิสวิลีใช้อำนาจยับยั้งเนี่ยนะครับต่อกฎหมายฉบับนี้ฮะก็คือใช้อำนาจวีโต้ว่าคือตัวเธอเนี่ยไม่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้นะครับบอกว่าฉันขอใช้อำนาจวีโต้กฎหมายดังกล่าวซึ่งมีสาระสำคัญเกี่ยวข้องกับรัสเซียและขัดต่อรัฐธรรมนูญของพวกเราอย่างไรก็ตามเนี่ยพรรคจอร์เจียดีมมีสมาชิกสภานิติบัญญัติในรัฐสภาจำนวนมากพอที่จะลบล้างการคัดค้านของประธานาธิบดีได้นะครับนักวิจารณ์หลายคนมองว่ากฎหมายองค์กรต่างชาติมีความคล้ายคลึงกับกฎหมายของรัสเซียซึ่งที่ทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นใช้เพื่อปิดปากผู้เห็นต่างส่วนผลการสำรวจความคิดเห็นพบว่าชาวจอร์เจียมากกว่า 80% ต้องการให้ประเทศนั้นเข้าร่วมสหภาพยุโรปและเข้าร่วมนาโต้รวมถึงต่อต้านทางด้านรัสเซียมาโดยตลอดทางด้านฝ่ายบริหารของสหภาพยุโรปเนี่ยครับก็ออกมาย้ำเตือนว่ากฎหมายองค์กรต่างชาติไม่สอดคล้องกับความพยายามของจอร์เจียในการเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปในขณะที่ชาวมิเชลประธานคณะกรรมนตรียุโรปเนี่ยก็โพสต์ลงข้อความบนแพลตฟอร์ม X บอกว่าการวีโต้ของประธานาธิบดีจอร์เจียนั้นเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยการพิจารณาไตร่ตรองเพิ่มเติมแล้วเรียกร้องให้สภานิติบัญญัติของจอร์เจียใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์เพื่อทำให้จอร์เจียนั้นอยู่บนเส้นทางในการเข้าร่วมสหภาพยุโรปต่อไปก็คงจะต้องรอดูนะครับเมื่อทางด้านในส่วนของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีกับตัวประธานาธิบดีนั้นเห็นแตกต่างกันแบบนี้ครับค่ะส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของนิวแคลิฟอร์เนียซึ่งต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ระหว่างฟิจิกับออสเตรเลียเนี่ยเป็นหนึ่งในดินแดนไม่กี่แห่งบนโลกใบนี้ที่ยังอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของฝรั่งเศสแล้วก็ช่วงปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยชาวนิวแคลิฟอร์เนียก็มีการลงประชามติยืนยันว่าต้องการเป็นส่วนหนึ่งของฝรั่งเศสต่อไปแต่ปรากฏว่าสัปดาห์ที่แล้วค่ะเกิดเหตุจราจรเกิดขึ้นเนื่องจากว่าสภาผู้แทนราษฎรของฝรั่งเศสเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนกฎการลงคะแนนเสียงของชาวนิวแคลิฟอร์เนียซึ่งกลายเป็นว่าทำให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยลดทอนสิทธิการออกเสียงตามระบอบประชาธิปไตยนะคะหลังจากที่เกิดเหตุจราจรเนี่ยผู้นำของฝรั่งเศสเอ็มมานูเอล มาครงเนี่ยมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็ออกคำสั่งเคอร์ฟิวรวมไปถึงมีการแบนแอปพลิเคชัน TikTok เนื่องจากว่าเขามองว่าโซเชียลมีเดียตัวนี้เนี่ยเป็นการใช้งานโดยกลุ่มผู้ก่อการจราจรล่าสุดนี้นะคะสำนักงานข้าหลวงแห่งดินแดนนิวแคลิฟอร์เนียออกแถลงการว่ามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ